สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะคลิปนี้จะแบ่งปันเพื่อนๆสร้างกางเกงแฟชั่นนะคะเป็นกางเกงขาสั้นเป็นกางเกงทรง A มีจีบตรงหน้าขานะคะจะคล้ายๆกระโปรงเนาะตัวนี้จะทำเป็นซิปหลังจะทำเป็นซิปหลังหรือซิปหน้าก็ได้แล้วแต่เรานะให้เลือกใช้ตามที่เราชอบนะการบวกสัดส่วนนะคะตัวนี้จะเป็นกางเกงทรงใส่สบายฉะนั้นก็จะบวกสะโพกอยู่ที่2นิ้วบวกก่อนแล้วค่อยหารนะคะบวกไป2นิ้วเลยในส่วนของสะโพกนะสะโพกบวก2นิ้วหาร4นะคะได้ตัวเลขเท่าไหร่จดตัวเลขเอาไว้ในส่วนของ A เราหาร4แล้วจดตัวเลขเอาไว้นะคะการสร้างแพทเทิร์นนะคะของไซส์นี้ของก้อยจะสร้างเป็นไซส์เล็กนะคะกางเกงคนไซส์ปกตินะคะเพื่อนๆดูที่ EP 418นะคะการยื่นเป้าคำนวณเป้าสำหรับคนไซส์ปกติแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีหน้าท้องเป็นคนอ้วนนะคะเพื่อนๆดูการสร้างกางเกงการยื่นเป้าการหาเป้าดูที่ EP 422นะคะตัวนี้ก็ไปต่อนะเป็นเกงขาสั้นเหมือนเดิมนะคะจากริมกระดาษขวามือเราวัดลงมา2นิ้วครึ่งนะคะ2นิ้วครึ่งพอประมาณนะขีดเอาไว้การสร้างกางเกงตัวนี้นะคะให้วัดเป้าใต้ขอบมาถ้าเพื่อนๆไม่ได้วัดใต้ขอบมาเพื่อนๆอย่าลืมหักขอบออกไปนะคะอย่าลืมหักขอบนะที่ EP 418ก็จะอธิบายค่อนข้างละเอียดนะคะวัดลงมาจากริมกระดาษ2นิ้วครึ่งพอประมาณนะคะจากหน้าตัวเราวัดออกไปเลยค่ะ5นิ้วนะคะเหมือนเดิมนะคะเพื่อนค่ะเหมือนเดิมนะ5นิ้วจากหน้าตัวเราวัดออกไปเลยค่ะ5นิ้วขีดลงไปคร่าวๆก่อนนะเส้นนี้จะเรียกว่าเส้นกลางหน้าและกลางหลังนะนี่ค่ะขีดเอาไว้เลยต่อมานะคะเราจะมาหาในส่วนของความยาวของกางเกงกางเกงเรากำหนดความยาวเท่าไหร่กะมาเลยนะคะวัดความยาวของกางเกงใต้ขอบมานะคะถ้าไม่ได้วัดใต้ขอบมาอย่าลืมหักขอบออกไปนะคะเราต้องการขอบเท่าไหร่1นิ้วหรือ1นิ้วครึ่งเราก็หักออกไปจำนวนเท่านั้นนะคะในส่วนของความยาวกางเกงนะตัวนี้ความยาวกางเกงของก็อยู่ที่17นิ้วนะคะประมาณ17นิ้วติ๊กเลยค่ะจากเส้นเอวนะคะลงมาเลยนะคะแล้วขีดเอาไว้คร่าวๆในส่วนของความยาวของกางเกงต่อมาเราจะมาหาในส่วนของเป้านะคะเป้าไซส์ปกตินะคนอ้วนที่ EP 422นะคะการหาเป้ากางเกงตัวนี้วัดใต้ขอบมาของก็จะอยู่ที่25นิ้ว25นิ้วหาร2นะคะในส่วนของเป้านะหาร2เลยค่ะทบสายวัดเลยนะได้เท่าไหร่เราวัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับเป้าที่เราหาร2ได้นะคะ25หาร2ได้ 12.5 ติ๊กยังไม่ต้องใช้นะคะติ๊กเอาไว้ยังไม่ต้องใช้วัดย้อนขึ้นมา5นิ้วค่ะจากเส้นที่เราหาร2วัดย้อนขึ้นมา5นิ้วติ๊กค่ะ5นิ้วหาร2ค่ะติ๊กเส้นนี้เราไม่เอานะคะแค่เป็นเส้นแนวทางนะเราไม่ใช้นะคะแค่ใช้เป็นแนวทางตีเส้นนี้เรียกว่าเส้นเป้าลึกเป้าจริงนะคะจากเส้นเอวนะคะเท่ากับเป้าหาร2ติ๊กยังไม่ใช้นะคะติ๊กเป็นแนวทางเอาไว้วัดย้อนขึ้นมา5นิ้วติ๊กหาร2ขีดเส้นได้เส้นเป้าลึกนะคะเส้นที่เราวัดย้อนขึ้นมา5นิ้วตรงนี้เป็นเส้นสะโพกนะคะนี่ค่ะเส้นสะโพกนี่ค่ะเส้นหลักๆเราได้แล้วนะไม่งงนะในการยื่นเป้าหน้านะคะก็จะยื่นอยู่ที่1นิ้วครึ่งนะคะเพราะว่าเป็นกางเกงทรงใส่สบายนะคะจากเส้นกลางหน้าออกมาจากเส้นกลางหน้ากลางหลังตรงนี้ออกมา1นิ้วครึ่งนะคะเราจะสร้างแผ่นหน้าก่อนนะวัดออกมา1นิ้วครึ่งเป็นกางเกงทรงใส่สบายนะคะจากนั้นนะคะเราจะหาในส่วนของเส้นกลางขาสะโพกบวก2หาร4นะคะสะโพก34บวก2ได้36หาร4ได้9นิ้วจดตัวเลขเอาไว้ในการหาร2ในการบวก2ตรงนี้นะชิ้นหลังเราจะไม่บวกแล้วนะเพราะว่าเราบวกรวมไปแล้วคือ2นิ้วเราบวกรวมไปแล้วนะคะเป็นเกงทรงใส่สบายหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากเส้นกลางหน้าในส่วนของเส้นสะโพกบนนะคะตรงนี้ตรงจุดนี้นะเส้นสะโพกตรงนี้นะตรงเส้นสะโพกนะคะหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยค่ะติ๊กนะคะติ๊กคือสะโพกบวก2หาร4จากเส้นนี้นะคะตีฉากนะคะเพื่อนๆขามุมฉากของไม้บรรทัดของเรานะคะวางตรงเส้นสะโพกขนานเลยค่ะแล้วตีลงมาหาเส้นเป้าลึกเป็นเส้นฉากแบบนี้หลังจากนั้นนะคะจากเส้นเป้ายื่นหน้าหาเส้นสะโพกที่เราตีฉากลงมาหาร2นะคะอันนี้เลยทำเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้หาร2นะ
นี่ค่ะหาร2ได้เท่าไหร่แล้วก็นี่ค่ะนี่คือเส้นกลางขาเส้นนำเวลาเราไปตัดกางเกงนะคะแล้วตีเส้นตรงไปเลยนะคะในจุดนี้นี่ค่ะตีลงไปด้านล่างตีขึ้นไปด้านบนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยนี่ค่ะตีขึ้นด้านบนลงด้านล่างเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางขาเส้นนี้สำคัญนะคะต่อมาเราจะมาโค้งเป้าหน้านะคะวัดจากเส้นมุมฉากตรงนี้ขึ้นมา3 กระเบียดนะคะ3 กระเบียดหรือ2 เซนตัวเลขตัวเดียวกันนะคะจุดเอาไว้เราจะมาโค้งในส่วนของเป้าหน้านะคะใช้แม่บรรทัดหัวนกแก้วเรานะคะตรงจุดนี้นะคะจุดนี้มุมนี้ได้หมดนะเลื่อนหานะคะนี่ค่ะมันใช้ได้หมดนะคะเพื่อนขานี่ค่ะให้วางจากจุดเส้นสะโพกนะคะจากจุดเส้นสะโพกตรงนี้เส้นนี้เส้นด้านบนนะชิ้นหน้าเส้นสะโพกนะคะนี่ค่ะจะเป็นมุมนี้ก็ได้นะคะหรือมุมนี้ก็ได้นะนี่ค่ะมันใช้ได้หมดนะเพื่อนๆขาให้เลื่อนหาให้ได้จังหวะของเขานะนี่ค่ะนี่เลยเราจะได้เป้ายื่นหน้านะคะต่อมาในส่วนของเอวด้านบนปรับลงครึ่งนิ้วนะคะปรับเข้าครึ่งนิ้วติ๊กขีดลงหาเส้นสะโพกนะคะขีดลงหาเส้นสะโพกในส่วนสำหรับคนที่มีหน้าท้องนะคะเราก็กำหนดเส้นหน้าท้องขึ้นมาก็คือวัดจากเส้นเนี่ยเอาง่ายๆก็คือจากเส้นเอวตรงนี้กับเส้นสะโพกเนี่ยสะโพกล่างนี่เราก็แบ่งครึ่งซะหาร2ประมาณนั้นมันก็จะอยู่ประมาณ3 นิ้วครึ่งหรือ4 นิ้ว4 นิ้วครึ่งประมาณนั้นนะคะจะไม่เกินนั้นประมาณนี้แล้วก็ร่างขึ้นมาคร่าวๆคือเส้นหน้าท้องหรือเส้นสะโพกบนประมาณนั้นนะคะติ๊กเอาไว้ต่อมาในส่วนของเอวนะคะเพื่อนๆขาเอวหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากเส้นที่เราปรับเข้ามาครึ่งนิ้วแล้วนะวัดยื่นออกไปวัดเอียงแบบนี้นะคะเท่ากับเอวที่เราหาร4ได้นะคะติ๊กแล้ววัดเอียงขึ้นมาหาเส้นเอวแบบนี้นะติ๊กเราก็สังเกตเลยว่าเราจะบวกเกล็ดไปกี่นิ้วจะบวกไป1 นิ้วว่าได้ไหมนะคะประมาณนี้แล้วเราโค้งสะโพกถามว่าจำนวนการบวกของเกล็ดเนี่ยไม่จำเป็นต้อง1 นิ้วนะคะหรือจะมากกว่า1 นิ้วก็ได้มันขึ้นอยู่กับสัดส่วนของเราสัดส่วนของเราณที่นี้หมายถึงบางคนสะโพกนะคะตรงสะโพกเนี่ยใหญ่เอวเล็กเราจะต้องบวกเกล็ดอาจจะเป็น1 นิ้วครึ่งก็ได้นะคะแต่ถ้าสำหรับท่านไหนที่สะโพกเล็กเอวหนาเกล็ดไม่จำเป็นต้องถึง1 นิ้วก็ได้นะคะให้บวกเกล็ดตามจำนวนของหุ่นของเราจะทำเกล็ดเล็กเกล็ดใหญ่ตามจำนวนหุ่นของไซส์บุคคลท่านนั้นนะคะตัวนี้ก็ไปต่อนะตัวนี้ก็จะบวกเกล็ดอยู่ที่1 นิ้วนะวัดออกไป1 นิ้วค่ะนี่ค่ะแล้วเราก็โค้งสะโพกจากเส้นเอวด้านบนที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะวางโค้งแบบนี้นะนี่ค่ะโค้งเลยค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาทำเกล็ดในส่วนของชิ้นหน้าตรงจุดนี้นะคะเกล็ดเราบวกออกไปเท่าไหร่ของเพื่อนๆบวกไปเท่าไหร่เราก็จะทำใหญ่เท่านั้นก็คือในส่วนของเกล็ดแบ่งครึ่งข้างละเท่ากันนะคะสำหรับท่านไหนที่ออกไปกว่า1 นิ้วเยอะกว่า1 นิ้วก็ได้นะคะแล้วแต่นะแล้วแต่หุ่นของเราขีดเอียงแบบนี้นะคะนี่ค่ะในส่วนของเอวนะเราก็ตีเส้นหาเส้นหน้าท้องแบบนี้ค่ะได้แล้วนะในส่วนของชิ้นหน้าเราก็ปรับแต่งเอวนะคะตัวนี้จะมีการแยกเกล็ดแล้วก็ตีบานเพราะว่าเป็นกางเกงทรงเอค่อนข้างบานนะคะแล้วมีจีบแล้วการเย็บจีบตรงนี้เราจะเย็บแบบว่ารีดหายนะคะมาดูเดี๋ยวตรงนี้ต้องแยกแพทเทิร์นนะคะเพื่อนค่ะเราจะได้ทรงกางเกงที่สวยเราจะต้องแยกแพทเทิร์นนะถ้าเราไม่แยกแพทเทิร์นมันจะทรงกางเกงเขาจะดูไม่สวยมันจะแลดูแข็งทู่ๆจะไม่หวานเหมือนในแบบนะเราจะต้องแยกแพทเทิร์นนะคะตรงนี้เราก็ปรับแต่งเอวซะให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนค่ะนี่ค่ะแต่งเสร็จเรียบร้อยในส่วนของชิ้นหน้าเราทำเสร็จแล้วต่อมานะคะต่อมาในส่วนของชิ้นหลังนะคะเราจะมาสร้างชิ้นหลังกันนะนี่ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยต่อจากเส้นเป้ายื่นหน้านะคะเพื่อนๆขาตรงจุดนี้ออกมา2 นิ้วครึ่งนะคะ2 นิ้วครึ่งค่ะ2 นิ้วครึ่งถึงตรงไหนติ๊กค่ะตีเส้นตรงวัดลงไปครึ่งนิ้วนะคะติ๊กในส่วนของเส้นกลางหน้ากลางหลังตรงจุดนี้วัดเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะในส่วนของชิ้นหลังนะนี่ค่ะติ๊กขีดเส้นเชื่อมหากันค่ะลักษณะนี้ต่อมานะคะเพื่อนๆค่ะ
จากเส้นกลางหน้าชิ้นหลังที่เราปรับเข้ามาครึ่งนิ้วจุดนี้นะคะจากเส้นนี้นะจากเส้นชิ้นหน้าวัดเข้าไป1 นิ้วครึ่งค่ะนะจากเส้นชิ้นหน้าสังเกตไหมคะว่าชิ้นหน้าเราตีเอวเข้ามาเนี่ยเราจะตีโยงลงมาหาเส้นสะโพกแต่ชิ้นหลังเราจะตีโยงลงมาหาเส้นเป้าลึกอย่าตีผิดเส้นนะคะตรงนี้ก็จะพูดบ่อยๆเวลาพาสร้างกางเกงก็จะพูดบ่อยๆนะอย่าตีผิดเส้นไม่ใช่ตีเอียงหาเส้นสะโพกนะคะไม่ใช่นะชิ้นหลังจะต้องตีหาเส้นเป้าลึกนะแล้วตีโยงขึ้นมาเลยค่ะขีดยาวไว้คร่าวๆก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะการโค้งเป้าหลังนะคะจากมุมฉากตรงนี้เหมือนเดิมทำเหมือนกันกับชิ้นหน้าก็คือวัดขึ้นมา3กระเบียดหรือประมาณ2เซนตัวเลขตัวเดียวกันโค้งเป้าหลังนะคะการโค้งเป้าหลังนะจากเส้นสะโพกนะคะจากเส้นสะโพกตรงจุดนี้หาเส้นที่เราขีดเอียงลงมาครึ่งนิ้วตรงนี้ให้เข้าบาลานซ์กันไม้บรรทัดหัวนกแก้วตรงนี้มันขึ้นอยู่กับมือของเราด้วยนะคะเพื่อนๆขาเวลาเราโค้งเป้ากางเกงเนี่ยทำบ่อยๆนะคะทำบ่อยๆนี่ค่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือไม่ก็หมุนหาเขาแบบนี้นะให้เขาได้จังหวะนะคะค่อยขีดโค้งนะเราจะได้เป้ากางเกงที่ข้างหลังจะได้ไม่ต้องเข้าวินนะนี่ค่ะเรียบร้อยทีนี้เราจะมาเช็คเป้านะคะเป้าของเราเท่าไหร่วัดเลยเริ่มจากชิ้นหน้าก่อนนะคะหาเส้นเอวที่เราปรับลงมานะวัดเลยค่ะวัดถึงตรงนี้หยิบขึ้นมาเริ่มจากชิ้นหลังนะคะนี่นะคะเป้ากางเกงของเราที่เรากำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรกถึงตรงไหนติ๊กเลยในส่วนของชิ้นหลังค่ะเสร็จแล้วนะคะต่อมาเราจะมาหาในส่วนของสะโพกด้านหลังนะคะสะโพกด้านหลังวัดจากเส้นที่เราขีดเข้ามาใช้เส้นสีแดงแล้วนะคะอย่าผิดเส้นนะคะตัวนี้ก็จะพูดบ่อยๆอย่าผิดเส้นนะชิ้นดินสอเส้นนี้ดินสอจะเป็นของชิ้นหน้าด้านหลังคือสีแดงกางเกงบวก2นิ้วหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปจากเส้นสีแดงเท่ากับรอบสะโพกที่เราบวก2หาร4นะคะติ๊กเราจะบวกตั้งแต่ตอนแรกเราจะไม่บวกเพิ่มอีกแล้วนะคะในส่วนของชิ้นหลังเพราะว่าเราต้องการเกงทรงใส่สบายก็คือบวกรวมก่อนแล้วค่อยหารนะคะติ๊กเอาไว้เสร็จตีเส้นฉากเหมือนข้างหน้าค่ะเหมือนชิ้นหน้าตีลงไปแบบนี้หาเส้นเป้าลึกนะคะต่อมาในส่วนของเอวหาร4วัดจากเส้นที่เราได้ตรงเป้าตรงนี้วัดเอียงลงไปหาเส้นเอวจริงของเราที่เราขีดตอนแรกขึ้นมาที่วัดจากริมกระดาษมา2นิ้วครึ่งแล้วตีเส้นนะวัดเอียงแบบนี้นะเอวหาร4ได้เท่าไหร่ติ๊กทีนี้การบวกเกล็ดเราก็ดูว่าเราจะโค้งได้กี่มากน้อยทำเหมือนชิ้นหน้านะคะว่าเราจะบวกไปกี่นิ้วกี่เซนตัวนี้ก็จะบวกไปที่1นิ้วถ้าเอวเล็กสะโพกใหญ่บวกเยอะกว่า1นิ้วก็ได้นะคะไม่ได้บังคับนะพอเสร็จแล้วโค้งจากเส้นเอวหาเส้นนี่นะคะให้เข้าบาลานซ์กันนะนี่ค่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะให้บาลานซ์กันนี่ค่ะเรียบร้อยนะต่อมาเราจะมาหาในส่วนของเกล็ดด้านหลังตีเอียงแบบนี้นะคะหาเส้นที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยตีจากจุดนี้มาจุดนี้หาร2ค่ะเราจะหาเกล็ดในส่วนของชิ้นหลังนะนี่ค่ะแล้วตีเส้นขนานลงไปยาวๆในส่วนของเกล็ดด้านหลังจะยาวอยู่ที่ประมาณ4นิ้วส่วนมากนะคะถ้าเกล็ดใหญ่1นิ้วเกล็ดจะยาวอยู่ที่4นิ้วถ้าเกล็ดใหญ่1นิ้วครึ่งเกล็ดก็จะยาวลงมาประมาณ4นิ้วครึ่งแล้วแต่นะคะทีนี้เราก็มาแบ่งเกล็ดข้างละเท่าๆกันจากจุดนี้เราออกไปเท่าไหร่เราก็มาหาร2ให้ได้ข้างละเท่าๆกันก็จะเป็นเกล็ดในส่วนของชิ้นหลังนะเสร็จแล้วนะคะเราจะมาแต่งเอวด้านหลังนะคะนี่เลยพับแล้วขีดแต่งนะคะขีดแต่งพอเราขีดแต่งโค้งเอวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะเอวไม่ว่าจะเป็นชิ้นหน้าหรือชิ้นหลังนะเขาจะเกินในส่วนที่เราหาร4แล้วจะเกินไปอยู่ที่1กระเบียดไม่ว่าจะเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังเดี๋ยวก็จะวัดให้ดูนะเอวกางเกงของก้อยตัวนี้นะคะ24นิ้วหาร4ได้6นิ้วถูกต้องไหมเวลาเราโค้งแต่งเอวเสร็จอย่างนี้เรียบร้อยเราเช็คเลยว่าเอวเราเท่าไหร่เอวเราจะเกินไปประมาณ1กระเบียดปัดผ่านไปนะคะเพราะว่าตัวนี้ของก็จะได้อยู่ที่6นิ้วกับ1กระเบียดปัดผ่านนะคะชิ้นหน้าก็จะได้6นิ้วกับ1กระเบียดเขาจะเกินไป1กระเบียดเวลาเราไปตัดกางเกงขอบโค้งนะคะเอวเรา24เราจะตัดขอบโค้งด้านล่างของเขา
เอวกางเกงเขาจะโค้งเนาะเดี๋ยวเขาจะวาดให้ดูนี่ค่ะเอวกางเกงเขาจะโค้งแบบนี้ในส่วนของด้านล่างขอบอันนี้ก็จะวาดให้ดูคร่าวๆนะนี่ค่ะในส่วนของขอบกางเกงของเราแบบนี้เขาจะโค้งส่วนที่คือจุดนี้แหละจุดที่เราโค้งแต่งเส้นเอวใหม่เนี่ยเขาจะเกินรอบตัวเราทั้งหมดเอว24จะเกินไปประมาณ1 นิ้วก็คือเอวจะได้อยู่ตรงข้างด้านล่างตรงโค้งด้านล่างจะอยู่ที่25เซนเวลาเราไปตัดขอบโค้งนะคะส่วนที่พอดีเอวเราคือส่วนด้านบนก็คือ24ก็ถึงบอกว่าเขาจะเกินไปที่1 นิ้ว1 กระเบียดนะคะในส่วนของเวลาเราปรับเอวเสร็จแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยเอวเราหาร4ได้เท่าไหร่แล้วเราเช็คพอเราเช็คเสร็จนะคะมันจะเกินไปอยู่ที่1 กระเบียดปัดผ่านไปเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะต้องใหญ่กว่าเอวจริงของเรา1 นิ้วรอบตัวเราจะใหญ่อยู่ที่1ใหญ่กว่า1 นิ้วส่วนในขอบโค้งด้านบนนะคะจะพอดีในส่วนของเอวของเรานะคะก็ไปต่อนะต่อมานะคะในส่วนของปลายขานะคะจะตี A บานออกไปค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะจากเส้นนะคะตีเส้นตรงนี้นี่ชิ้นหน้าก่อนนะชิ้นหน้าก่อนนี่ค่ะตีบานออกไป1 นิ้วครึ่งนะคะจากเส้นสะโพกนะคะจากเส้นสะโพกตรงจุดนี้นี่ค่ะเห็นไหมจะบานออกไปจากเส้นสะโพกตรงนี้คือเส้นเป้านะคะที่เราตีฉากลงมาคือเส้นเป้าให้เขาขีดบานออกไปนะคะกางเกงเขาจะได้ทรงหวานหน่อยนะนี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะชิ้นหลังเราวัดเลยนะคะเพื่อนคะจากชิ้นหน้าออกไปหาชิ้นหลังจากจุดนี้กี่เซนกี่นิ้วตีขนานลงไปถึงด้านล่างเลยนะคะเอาวัดเลยตรงนี้กี่เซนกี่นิ้วตัวนี้1 นิ้วนี่ค่ะกี่นิ้วกี่เซนจากจุดนี้นะคะแล้วก็วัดเลยด้านล่างแล้วก็ตีออกไปค่ะนี่ค่ะกางเกงทรงเอในส่วนของขาด้านในนะคะชิ้นหน้าตีตรงลงไปนะคะชิ้นหน้าตีตรงลงไปปรับเข้าไป1 นิ้วนะคะปรับเข้าไป1 นิ้วค่ะแล้วตีเส้นปรับเข้าไปเลยนะคะ1 นิ้วนะนี่ค่ะชิ้นหลังก็เหมือนกันนะคะชิ้นหลังก็เหมือนกันนี่ค่ะจากเส้นเป้าตีตรงลงไปนะคะติ๊กปรับเข้ามา1 นิ้วค่ะนะคะตีเข้าไปเก็บในส่วนของขาด้านในเข้าไป1 นิ้วนะคะต่อมาเราจะมาลอกในส่วนของชิ้นหน้าออกมาเพราะว่าเราจะต้องแยกแพทเทิร์นทำจีบถ้าเราทำจีบในตัวแบบนี้มันจะไม่สวยมันจะไม่หวานจะแลดูทื่อๆฉะนั้นเราจะต้องแยกจีบทรงกางเกงจะได้เหมือนในหน้าปกนะคะตัวนี้ก็จะลอกของชิ้นหน้าออกไปก็คือเส้นดินสอนะสีชิ้นหลังก็จะใช้สีแดงไปเลยแล้วก็ขออนุญาตลอกกระดาษแพทเทิร์นออกมาก่อนนะคะลอกในส่วนของชิ้นหน้าออกมาค่ะทุกเส้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเส้นสะโพกกดออกไปก่อนเส้นเป้านะคะเส้นกลางกดออกไปทุกเส้นนะคะเส้นเกล็ดค่ะเส้นหน้าท้องร่างออกไปด้วยเส้นเอวที่เราปรับแล้วเรียบร้อยนะคะเส้นสะโพกเส้นขาก็จะตัดตรงส่วนนี้ก่อนนะชิ้นหลังออกไปก่อนนะคะขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะอย่าเพิ่งเวียนหัวนะตรงนี้ก็จะตัดเผื่อกระดาษเอาไว้นิดๆหน่อยๆนะเผื่อจะได้แต่งเส้นที่เข้าหักตรงนี้นะคะเส้นที่มันหักนะคะเราจะต้องแต่งให้เข้าสวยนะให้โค้งสวยนะมันขึ้นอยู่กับมือเรานะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ร่างชิ้นหน้าขึ้นมาก่อนนะนี่ค่ะชิ้นหน้าช้านิดนึงนะคะดูกันไปเพลินๆนะเส้นเป้าเส้นสะโพกเส้นหน้าท้องคร่าวๆไว้ก่อนเส้นกลางขาเส้นขาที่เราปรับแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะ
เบาๆก่อนเพราะว่าเราจะต้องแต่งในส่วนของปลายขาด้วยนะเพราะว่าเป็นทรง A มีจีบตรงเนี้ยเราจะต้องเก็บปลายขาขึ้นนิดหน่อยนะคะเราจะต้องแต่งนะถ้าเราไม่แต่งกางเกงเขาจะทรงทู่ๆนะคะตรงนี้ก็ขออนุญาตลอกในส่วนของชิ้นหน้าก่อนนะกางเกงนะคะเราจะใช้เป็นซิปหลังหรือซิปหน้าก็ได้ในแบบของเขาซิปหน้านะนี่ค่ะซิปหน้าแล้วก็วัดลงมาเลยนะคะใช้เส้นสะโพกเลยซิปก็จะอยู่ประมาณที่7นิ้วนะประมาณ7นิ้วประมาณนี้นี่ค่ะประมาณนี้แล้ววัดออกมา3กระเบียดนะคะประมาณ3กระเบียดหรือ1นิ้วประมาณนั้นนะสาบของซิปนะนี่ค่ะตีเอียงนะคะเพื่อนค่ะตีเอียงแบบนี้นะนี่ค่ะจะทำแบบนี้เลยก็ได้อันนี้ในส่วนของซิปหน้านะคะในส่วนของซิปหน้านะเพื่อนๆจะทำซิปหลังก็ได้นะคะนี่ค่ะอันนี้สำหรับที่เราจะทำซิปหน้านะก็จะตัดเผื่อไว้ก่อนนะชิ้นหน้าต่อมาในส่วนของชิ้นหลังนะถ้าเราจะทำซิปหลังนะคะเพื่อนขาจากเส้นเอววัดลงมาเลยก็จะอยู่ประมาณที่8นิ้วนะคะประมาณนี้ก็คือเส้นสะโพกละค่ะก็คือซิปหลังในกรณีที่เราจะทำเป็นซิปหลังนะตัดออกไปนะคะเดี๋ยวในส่วนของขาด้านในแล้วค่อยเช็คทีหลังนะเดี๋ยวก็จะพาเช็คนะเพื่อนๆกดติดตามช่องไว้นะคะก็แบ่งปันตามหน้างานการสร้างแพทเทิร์นนะเผื่อจะได้ไปเป็นแนวทางในการสร้างแพทเทิร์นให้เพื่อนๆมือใหม่ได้นะคะจะได้ไปต่อยอดได้เนาะก็จะแบ่งปันให้ดูตามหน้างานที่ก้อยทำบางทีก้อยทำแล้วจำไม่ได้ไงว่าอยู่ EP ไหนเพื่อนๆจะต้องกดติดตามช่องเองนะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ค่ะพับในแต่งในส่วนของเอวนะชิ้นหลังก่อนคือกระดาษตรงนี้อ่ะที่ก้อยก็จะเผื่อไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแต่งนะชิ้นหน้าและชิ้นหลังก็จะเผื่อต่อมาเราจะมาแปลงในส่วนของจีบนะคะในส่วนของจีบแป๊บหนึ่งนะคะทำชิ้นหน้าก่อนนะคะทำชิ้นหน้าก่อนพับลิ้นของซิปหน้านะคะเข้าไปก่อนแล้วเราค่อยตัดนะคะเราค่อยตัดเราจะตัดแยกในส่วนของจีบชิ้นหน้าถึงปลายขานะคะเดี๋ยวก็ขีดคร่าวๆไว้ก่อนเราจะต้องแต่งนะเพื่อนค่ะเราจะต้องแต่งเส้นนี้ขีดลงไปเลยค่ะตัดแยกจะตัดแยกตรงจุดนี้ชิ้นหน้านะคะนี่ค่ะตัดแยกก่อนเดี๋ยวก็ขออนุญาตแทรกกระดาษจะแยกตรงนี้นะคะอยู่ที่2นิ้วอ๋อไม่ใช่ค่ะขอโทษทีค่ะก้อยพูดผิดนะจะแยกอยู่ที่1 นิ้วครึ่งนะคะ1 นิ้วครึ่งนะแยกเสริม1 นิ้วครึ่งนะคะถ้า2 นิ้วอ่ะจะเยอะไปไหมไม่ได้มากมายเลยนะถ้า2 นิ้วก็ได้นะแต่ก็จะแยกตรงนี้อยู่ที่1 นิ้วครึ่งนะคะ1 นิ้วครึ่งตรงนี้นะก็จะแยกตรงนี้1 นิ้วครึ่งเพื่อนๆจะแยก2 นิ้วก็ได้ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะ1 นิ้วครึ่งถึง2 นิ้วไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวก็ขออนุญาตเสริมกระดาษนะคะจะติดในส่วนของแผ่นด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะนี่ค่ะเส้นเป้าเส้นสะโพกเส้นหน้าท้องนะคะตียาวออกไปนี่ค่ะเส้นนำนะคะเส้นนำเราจะแยก1 นิ้วครึ่งหรือ2 นิ้วเราวัดออกไปเลยค่ะนี่ค่ะสม่ำเสมอกันนะคะแล้วตีเส้นนี่ค่ะแบบนี้เลยเส้น
ให้ตรงกันกับที่เราร่างออกมานะคะนี่ค่ะจะต้องมีเส้นนำไว้นะคะทุกอย่างเวลาเราแยกจีบนะนี่ค่ะเวลาเราแยกด้านบนนะคะสังเกตได้ว่าตรงเกล็ดเนี่ยเขาจะเอียงช่างเขาเราตีเส้นขึ้นมาเป็นเส้นตรงเป็นใช้ได้นะนะคะต่อมาในส่วนของเกล็ดที่เราจะเย็บล็อกนะคะที่เราจะเย็บล็อกวัดลงมาจากเส้นนี่นะคะวัดลงมา3 นิ้วนะคะ3 นิ้วประมาณนี้นี่ค่ะเราจะเย็บล็อกทีนี้นะคะเพื่อนๆค่ะการเย็บจีบตรงนี้นี่ค่ะตีเส้นหาเส้นสะโพกขอโทษค่ะตีหาเส้นเป้าลึกนะคะตีเอียงแบบนี้นี่ค่ะเวลานั้นนะคะเพื่อนๆค่ะกลิ้งเรากลิ้งจากจุดนี้นะนี่ค่ะเวลาเราไปกลิ้งใส่ผ้าเนี่ยเราจะเย็บล็อกจากเส้นเอวลงมา3 นิ้วจากจุดนี้นะเวลาเรากลิ้งเส้นแบบนี้มานะคะเราก็เดินได้ห่างมาไม่ต้องให้ถึงสุดตรงนี้นะการพับจีบนะคะเพื่อนขาการพับจีบมีเพื่อนๆบางท่านถามก้อยมาเราจะปัดไปด้านไหนถ้าเป็นตะเข็บด้านในส่วนของจีบในด้านในเนี่ยเขาจะปัดไปในส่วนของตะเข็บข้างแต่ถ้าด้านนอกเขาจะปัดมาในส่วนของกลางหน้าแบบนี้นะคะในส่วนของด้านบนเราจะเย็บล็อก3 นิ้วส่วนที่เหลือเราใช้รีดหายนะคะอย่ารีดให้ถึงชายกางเกงนะคะเพราะว่าจีบไม่ได้ใหญ่มากเราใช้รีดหายที่แน่ๆก็คือหลักๆเราใช้ด้านบนก็คือเย็บล็อกเสร็จเราอาจจะเดินห่างลงมาสักนิดหน่อยเย็บล็อกลงมาแล้วก็เดินห่างทิ้งเอาไว้ที่เหลือเรารีดหายเราอย่ารีดจีบมาให้ถึงชายกางเกงนะคะแบบนี้ไม่เอานะเย็บล็อกตรงนี้เสร็จรีดหายนะคะเพื่อนขาไม่งงนะแต่งซะนี่ค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนของปลายขานะคะพอเราแยกในส่วนของเกล็ดอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของปลายขาด้านข้างทรงเอเข้าบานเราจะต้องเก็บขึ้นประมาณ1/2 นิ้วนะคะจากจุดนี้นะใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะเราจะไม่ใช้เส้นตรงทื่อๆเพราะเวลาเราต่อตะเข็บข้างน่ะมันจะเป็นแบบนี้ตรงส่วนของตะเข็บข้างนะคะถ้าเราไม่เก็บขึ้นนะเพราะกางเกงเขาเป็นทรงเอแล้วก็บานเราแยกเกล็ดเราแยกจีบแล้วก็ตีบานออกไปเวลาเราต่อสังเกตไหมมันจะแหลมทิ่มแบบนี้เราจะต้องเก็บขึ้นมา1/2 นิ้วนะคะแล้วตีโค้งเบาๆนะคะเพื่อนขาตีเบาๆนี่ค่ะตีไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเช็คกับด้านหลังนะเส้นนี้เราไม่เอานะคะเก็บไว้ก่อนต่อมาจะมาแยกในส่วนของชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังนะเห็นเกล็ดด้านหลังนี่ไหมมันจะตีเอียงถูกต้องไหมมันจะเอียงแบบนี้ให้เพื่อนๆใช้ไม้บรรทัดนะคะนี่ค่ะไม้บรรทัดตรงมุมฉากของเราตรงนี้วางตรงเส้นหน้าท้องเส้นใดเส้นหนึ่งอะไรก็ได้ประมาณนี้ให้เป็นแนวแบบนี้ค่ะนี่ค่ะแต่ถ้าเราตีเอียงแบบนี้มันไม่ใช่ละนี่ค่ะมันไม่ใช่ละนี่ค่ะมันจะเอียงมันจะเป็นเฉยเอียงแบบนี้นะเราจะใช้ตรงเส้นหน้าท้องเป็นหลักแล้ววางมุมฉากเป็นเส้นใหม่นะคะเราจะแยกในส่วนของจีบชิ้นหลังนะคะนี่ค่ะตรงนี้ตรงส่วนกลางของชิ้นหลังชิ้นหน้าเราจะตัดตรงกลางถูกต้องไหมคะชิ้นหน้าเราจะตัดตรงกลางเกล็ดก็คือชิ้นหน้าแต่ชิ้นหลังเราจะตัดข้างเกล็ดเวลาเราจะแยกเพื่อนๆไม่งงนะเวลาเราตัดชิ้นหลังเราจะตัดข้างเกล็ดแต่ชิ้นหน้าเราจะตัดกลางเกล็ดเพราะเป็นเส้นตรงในส่วนของชิ้นหลังถ้าเราไปตัดกลางเกล็ดมันจะเอียงมันจะเบี้ยวเราจำเป็นจะต้องตัดในส่วนของชิ้นหลังก็คือข้างเกล็ดเพราะก็เป็นเส้นตรงถูกต้องไหมคะนี่ค่ะนี่ค่ะเราจะตัดตรงนี้ก็คือแยกนะคะต่อมาแยกแพทเทิร์นเลยค่ะตัดเลยนะคะวางเลยค่ะมันจะ
แตกต่างกันเป็นบางจุดนะคะเพื่อนๆขาชิ้นหน้าและชิ้นหลังตรงนี้เราจะต้องสังเกตนะเวลาเราแยกแพทเทิร์นเนี่ยเราจะทำอะไรแบบว่าให้เหมือนกันกับชิ้นหน้าที่บางครั้งมันทำได้ไหมทำได้แต่ทรงกางเกงที่เราออกมาแล้วมันไม่สวยนะอันนี้มันจะเป็นสไตล์แบบของแนวผู้หญิงนะคะร่างเส้นเป้าออกไปเลยค่ะเส้นสะโพกเนาะหน้าท้องร่างออกไปเราแยกในส่วนของชิ้นหน้าไปเท่าไหร่ชิ้นหลังเราก็แยกเท่ากันก็คือ1 นิ้วครึ่งหรือ2 นิ้วอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วแต่เรานะประมาณ1 นิ้วครึ่งหรือ2 นิ้วนะประมาณนี้แล้วเราก็วางเลยในส่วนของเส้นเป้าและเส้นสะโพกวางเลยนะคะนี่ค่ะตรงจุดนะนี่ค่ะเลยกางเกงจะได้ไม่มีปัญหาให้เขามีเส้นยึดเส้นนำไว้นะคะแล้วพอติดเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะแต่งเส้นในส่วนของจีบด้านหลังนะคะนี่ค่ะสังเกตไหมเขาจะเอียงนี่ค่ะตรงจุดนี้เขาจะเอียงวัดลงมา3 นิ้วจากเส้นเอวลงมา3 นิ้วค่ะ3 นิ้วนะขีดเอียงตรงจุดของเส้นเป้านะคะตรงจุดนี้แบ่งครึ่งที่เราแยกออกไป2 นิ้วหรือ1 นิ้วครึ่งน่ะแบ่งครึ่งนะคะนี่ค่ะเห็นไหมตีเอียงจากจุดนี้นะนี่ค่ะเอียงลงไปเส้นนี้ด้วยนี่ค่ะพับจีบนะคะทำเหมือนกันกับชิ้นหน้านะคะทำเหมือนกันค่ะนี่ค่ะเราจะเย็บล็อกแล้วก็เดินเย็บล็อกลงมา3 นิ้วนะคะแล้วเดินเส้นห่างเอาไว้นะคะไอ้ตรงจีบตรงนี้ไม่ต้องไปเย็บลงมาถึงสุดนะคะตรงแหลมๆแค่ขีดเป็นแนวเอาไว้เฉยๆนะคะแค่ขีดเป็นแนวเอาไว้เย็บล็อกแล้วก็เดินได้ห่างลงประมาณ1 นิ้วครึ่งแล้วเราค่อยเลาะทีหลังแล้วเรารีดหายนะคะเราจะไม่ได้รีดมาถึงชายและเราก็ไม่ได้เย็บตรงนี้นะคะเพื่อนๆขาไม่งงนะก้อยไปต่อนะต่อมาในส่วนของตะเข็บข้างชิ้นหลังเขาหักเราแต่งเส้นนะคะเราแต่งเส้นนะนี่ค่ะนี่เขาออกไปให้สวยนะทุกอย่างนะคะตรงตะเข็บข้างเวลาเขาหักเขางอเป็นมุมไม่สวยเราจะต้องแต่งโค้งนะเส้นเขาจะได้สมูทสวยนะในส่วนของตะเข็บด้านข้างนะคะชิ้นหน้าและชิ้นหลังมาดูว่าชิ้นหน้าเราเก็บขึ้นไป1/2 นิ้วถูกต้องไหมคะเราก็มาวางทาบเลยนะนี่ค่ะเส้นสะโพกนะเส้นสะโพกเส้นเป้าให้ตรงกันนี่ค่ะทาบเลยในส่วนของขานะนี่ค่ะติ๊กถึงไหนติ๊กนะคะโค้งนี่ค่ะชิ้นหลังนะคะเพื่อนๆขาด้านในขาในส่วนของขาด้านในของชิ้นหลังนะเราจะใช้ชิ้นหลังเป็นหลักนะกางเกงขาสั้นจะใช้ชิ้นหลังเป็นหลักนะคะแต่งเลยตัดออกไปนะคะเราจะใช้ชิ้นหลังเป็นหลักพอเราแต่งในส่วนของขาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะนำชิ้นหลังนะคะกับชิ้นหน้ามาทาบกันเอาชิ้นหลังไว้ด้านบนวางเลยค่ะจากจุดนี้นะคะเส้นเป้าขาในส่วนของชิ้นหลังชิ้นหน้านี่ค่ะชิ้นนี้นะที่เราแต่งเข้าไปนี่ค่ะวางเลยค่ะเส้นเป้าชิ้นหน้าและชิ้นหลังวางทบกันนี่ค่ะขาในส่วนของด้านหลังเข้าถึงไหนติ๊กชิ้นหน้าเลยค่ะนี่ค่ะเราจะปรับในส่วนขาข้างที่ยาวขึ้นนะคะชิ้นหน้านะคะขาด้านในจะยาวกว่าชิ้นหลังกางเกงขาสั้นเราจะใช้ของชิ้นหลังเป็นหลักนะนี่ค่ะปรับแต่งเลยในส่วนของกระเป๋าเราจะใช้กระเป๋ากางเกงทรงใส่สบายกระเป๋าโค้งไม่สวยนะกระเป๋าโค้งหน้าที่นี้หมายถึงโค้งแบบนี้นะคะจะไม่สวยนะจะนิยมทำกระเป๋าแบบในข้างแบบกระเป๋าตรงนะคะไม่ได้เอียงนะวัดลงมานะคะจากเส้นเอว1 นิ้วค่ะกระเป๋ากว้างอยู่ที่5 นิ้วครึ่งนะจะใช้กระเป๋าตรงค่ะแบบนี้นะแล้วก็วาดเป็นรูปกระเป๋าเลยตีเส้นตรงนี่ค่ะก้นกระเป๋าก็จะอยู่ประมาณเส้นเป้านะคะนี่ค่ะโค้งแบบนี้ก็คือลูกกระเป๋าจะไม่นิยมโค้งแบบนี้นะคะอันนี้ก็บอกส่วนตัวก้อยนะที่ทำให้ลูกค้าบ่อยๆจะไม่นิยมโค้งแบบนี้เพราะว่ากางเกงเขาทรงหลวมจะ
ใช้เป็นกระเป๋าในส่วนของเส้นตรงนะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะไม่มากก็น้อยดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะสวัสดีค่ะ